ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันครับผมมีบางสิ่งจะมามอบให้กับทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ manifest หรือการดึงดูดความลับของการ manifest คืออะไรรู้ไหมครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่ระดับจิตวิญญาณจะยิ่งสูงเท่านั้นสมองครับใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณตลอดเวลาในทางการแพทย์จะเรียกสิ่งนี้ว่า EEG หรือ Electroencephalogram ยกตัวอย่างถึงคลื่นเบต้าครับคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกังวลหรือความเครียดคลื่นเบต้าจะกลายเป็นคลื่นเบต้าสูงและจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลและดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในขณะที่คลื่นอัลฟาครับเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายและสงบเป็นคลื่นที่เหมาะสมในการยกระดับสภาวะภายในซึ่งในสภาวะจิตใจระดับสูงครับหรือที่เรียกกันว่าคลื่นสูงจะเหมาะสำหรับการ manifest หรือการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ดังนั้นครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้นครับและแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราดำรงความสงบได้ยากและด้วยเหตุผลนี้ครับ I'm Yours Manifest ด้วยสูตรของ Science of Spiritual วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณจะช่วยคุณได้เข้าถึงคลื่นของความสงบรวมถึงได้ใช้พลังของจิตใจและสมองใช้อภิจิตสร้างสรรค์ชีวิตและความสุขที่ท่านต้องการสนใจติดต่อ Line @imyours.bkkต่อจากนี้จะเป็นเอพิโซดที่2ครับจากหนังสือ The Road Less Traveled หากคุณผู้ฟังท่านใดยังไม่ได้ฟังพาร์ทแรกนะครับที่เราพูดถึงเรื่องของวินัยที่จิตแพทย์เห็นว่าสิ่งนี้แหละคือตัวแปรสำคัญที่จะทำให้มนุษย์มีความพึงพอใจในชีวิตแนะนำให้กลับไปฟังเอพิโซดแรกก่อนนะครับเพราะมันจะสำคัญมากหลังจากที่เรารู้เรื่องวินัยไปแล้วนะครับต่อจากนี้จะเป็นเฟสที่2จากการวิเคราะห์แล้วเห็นแพทเทิร์นของคนที่มีปัญหาทางจิตกับคนที่มีคุณภาพชีวิตทางจิตทางกายที่ดีก็พบว่าเพียงแค่วินัยมันอาจจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดเพราะประโยคหลักที่ถูกเขียนขึ้นในหนังสือเล่มนี้ก็คือชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายและมันมีหลายมิติที่เราจะต้องบริหารจัดการให้ดีเรามาเริ่มเฟสที่2ครับเฟสที่2เราจะมาพูดถึงสิ่งที่งดงามที่สุดในจักรวาลนี้และมันเป็นพลังที่ลึกลับที่สุดอย่างหนึ่ง Love ครับความรักคุณผู้ฟังครับความรักคืออะไรครับหากนิยามความรักสิ่งนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับและผมเชื่อไปอย่างยิ่งครับว่าคำตอบแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันหรืออาจจะคล้ายกันหรือสำหรับบางท่านก็อาจจะเหมือนกันเลยเราจะมาไขความลับถึงสิ่งนี้กันครับทำไมมันถึงลึกลับกว่าที่เราคิดคุณหมอสกอตต์เพคครับได้บอกเอาไว้ว่า unconditional love หรือการรักอย่างไร้เงื่อนไขคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จิตวิญญาณมนุษย์จะสัมผัสได้มันเกิดก่อนศาสนามันเกิดก่อนปรัชญามันเกิดมาพร้อมกับปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่สร้างจักรวาลหรือเอกภพนี้มา unconditional love ครับทีนี้หากเราจะต้องมาทำความเข้าใจสิ่งนี้เราจะต้องทิ้งภาพความรักในระดับของโลกมนุษย์ไปก่อนเลยครับการตกหลุมรักไม่ใช่ความรักการรักที่คาดหวังอะไรบางอย่างจากผู้อื่นไม่ใช่ความรักการรักที่เอาแต่พึ่งพิงอีกฝ่ายก็ไม่ใช่ความรักแล้วความรักจริงๆมันเป็นอย่างไรเห็นไหมครับน่าคิดมากเลยต่อไปนี้จะเป็นประโยคที่อธิบายถึงความรักได้ทรงพลังที่สุดและผมอยากให้คุณผู้ฟังจดจ่อกับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับความรักคือความตั้งใจที่จะแผ่ขยายความเป็นตัวเองออกไปเพื่อฟูมฟักและดูแลความเจริญงอกงามทางใจของตนและผู้อื่นครับอีกรอบหนึ่งนะครับความรักคือความตั้งใจที่จะแผ่ขยายความเป็นตัวเองออกไป
เพื่อฟูมฟักและดูแลความเจริญงอกงามทางใจของตนและผู้อื่นถ้าให้ผมสรุปออกมาง่ายๆครับความรักก็คือการยกระดับตัวเราเองแล้วให้คุณภาพของตัวเราเนี่ยแหละครับสามารถไปยกระดับผู้อื่นได้ด้วยดังนั้นยังจำประโยคหลังหนังสือนี้ได้ไหมครับเราจะต้องมีบางสิ่งอยู่เสียก่อนเราถึงจะมีอะไรที่จะให้ออกไปได้เราไม่อาจสละสิ่งที่เราไม่มีอยู่ได้หากเรายอมสละชัยชนะเราก็จะต้องมีชัยชนะก่อนนั่นเองเราจึงจะรักผู้อื่นไม่ได้เลยจนกว่าเราจะรักตัวเองเป็นครับคุณผู้ฟังครับความรักคืออะไรครับคำตอบอาจจะเริ่มไปในแนวทางเดียวกันแล้วถูกต้องไหมครับตรงนี้ลึกซึ้งมากนะครับและอาจจะเป็นครั้งแรกของผมด้วยเช่นกันที่ได้เข้าใจความหมายของสิ่งนี้ในรูปแบบที่มันเป็นจริงๆ unconditional love คุณหมอสกอตต์เพชรได้เล่าเอาไว้ว่าเจ้าความรักเนี่ยแหละครับมันเป็นอะไรที่สำคัญมากที่จะทำให้คนคนหนึ่งค้นพบศักยภาพสูงสุดรวมไปถึงความสุขสูงสุดในชีวิตด้วยมันคือการเรียนรู้ที่จะรักครับรักเพื่อนมนุษย์รักโลกใบนี้รักโชคชะตาและการที่เราจะรักทุกสิ่งทุกอย่างได้สิ่งแรกที่เราจะต้องรักก่อนสิ่งนั้นคือใครหรืออะไรครับตัวเราเองครับหากเราต้องการรักชีวิตผู้อื่นเราก็จะต้องรักชีวิตตัวเองหากเราต้องการที่จะตรวจสอบและยกระดับโลกใบนี้เราก็จะต้องตรวจสอบและยกระดับตัวเองให้ได้เสียก่อนนี่คือความรักครับเราจะไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราไม่มีได้ครับดังนั้นเรามาทำความเข้าใจสิ่งนี้ให้ลึกมากขึ้นว่าหากความรักเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งขนาดนี้แล้วความรักที่เราเคยเจอกันในชีวิตทั่วไปล่ะการตกหลุมรักการอยากครอบครองอีกฝ่ายแบบนั้นเรียกว่ารักหรือเปล่าคุณหมอสกอตต์เพคอธิบายไว้แบบนี้ครับความรู้สึกรักหรือการตกหลุมรักมันเป็นความรู้สึกชั่วคราวครับเพราะการรักอย่างแท้จริงคือการตัดสินใจครับพอถึงตรงนี้ผมอยากถามคุณผู้ฟังครับยังจำโมเมนต์ที่เราตกหลุมรักใครสักคนได้ไหมครับยังจำโมเมนต์ที่เราเรียนรู้ที่จะรักและก็เรียนรู้ที่จะอกหักได้ไหมครับมันแตกต่างจากการรักจริงๆขนาดไหนและอย่างไรเรามาเริ่มแบบนี้กันการตกหลุมรักครับผมเชื่อว่าทุกท่านเคยมีโมเมนต์หรือ feeling นั้นครับมันคือความรู้สึกชั่วคราวย้ำอีกครั้งนะครับการตกหลุมรักคือความรู้สึกในขณะที่การรักอย่างแท้จริงคือการตัดสินใจครับตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่าคุณหมอสกอตต์เพคอธิบายไว้ดีมากครับการตกหลุมรักมันใช้ความรู้สึกครับแต่การจะรักจริงๆการรักอย่างไร้เงื่อนไขการยกระดับตัวเองเพื่อที่จะไปยกระดับผู้อื่นมันคือการตัดสินใจที่จะรักครับดังนั้นครับการตกหลุมรักจึงไม่เท่ากับการรักอย่างแท้จริงหรือ unconditional love นั่นเองดังนั้นการเผชิญกับความจริงอย่างมีวินัยรักแบบโรแมนติกมันเป็นแค่ภาพลวงในช่วงแรกหรือในภาพยนตร์แต่รักแห่งความเป็นจริงนั้นมันจะเกิดขึ้นหลังจากภาพมายาเหล่านั้นมันหายไปยกตัวอย่างครับสมมุติเราเลือกที่จะรักใครสักคนละกันในช่วงแรกเราก็จะรู้สึกว่าเราหลงเขามากเลยเราชอบเขามากเลยอยากจะอยู่ด้วยไปทั้งชีวิตเลยแต่พอภาพมายานั้นมันค่อยๆหายไปนั่นแหละครับหลังจากนั้นเราจะใช้แค่ความรู้สึกไม่ได้แล้วเราจะต้องตัดสินใจที่จะปรับตัวยกระดับตัวเองเพื่อที่จะส่งมอบการยกระดับนั้นให้เขาด้วยและทีนี้ครับความรักจริงๆจะไม่เกิดขึ้นเฉพาะปัจเจกบุคคลแต่มันจะต้องเกิดขึ้นกับตัวเราและมนุษยชาติครับหรือโลกทั้งใบดังนั้น unconditional love หรือรักอย่างไร้เงื่อนไขจะไม่จำกัดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งแต่มันจะต้องแผ่ขยายไปให้ผู้อื่นด้วยและมีอีกส่วนหนึ่งที่คุณหมอสกอตต์เพคเขียนไว้การรักอย่างแท้จริง
ไม่ใช่การพึ่งพิงแต่มันคือการขยายความเป็นตัวเองเพื่อไปฟูมฟักผู้อื่นถ้าเรารู้สึกว่าเราจะอยู่ไม่ได้ถ้าขาดคนคนนั้นไปแสดงว่าเราไม่ได้รักครับเราแค่กำลังพึ่งพิงผ่านเจตจำนงของอีโก้หรืออัตตานั่นเองดังนั้นสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนของความรักได้มากที่สุดก็คือการยอมรับความแตกต่างหรือการยอมรับในสิ่งที่แต่ละคนเป็นนั่นเองครับผมคงไม่สามารถอธิบายได้เทียบเท่ากับประโยคของศาสดาท่านหนึ่งที่ท่านเคยได้พูดไว้องค์เจสุสครับจงอย่าตัดสินผู้อื่นแล้วท่านจะไม่ถูกตัดสินจงให้และท่านจะได้รับจงปฏิบัติกับผู้อื่นเช่นที่ท่านอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติกับท่านหากมีใครมาตบหน้าท่านจงหันแก้มอีกข้างให้เขาไปจงเชื่อใจเพื่อนมนุษย์นั่นเองครับนี่คือความรักครับมันยิ่งใหญ่มากเลยคุณผู้ฟังว่าจริงไม่จริงครับและทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังหันกลับมาชี้ที่ตัวเองตั้งแต่เราเกิดมาจนเริ่มเข้าใจกลไกของโลกในระดับหนึ่งเราเคยมีโมเมนต์ที่ได้รักใครหรืออะไรจริงๆแล้วหรือยังครับทบทวนตัวเองได้เลยครับเยี่ยมครับทุกท่านและทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องความรักกับความสัมพันธ์แล้วกันครับหากเราต้องการส่งมอบความรักให้กับความสัมพันธ์ที่เรามีย้ำอีกครั้งนะครับหากเราต้องการรักผู้อื่นเราจะต้องรักตัวเองก่อนเราจะต้องยกระดับตัวเองก่อนเราถึงจะไปยกระดับผู้อื่นได้การทำให้คนที่เรารักรู้สึกกล้าหาญคือภารกิจที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการส่งมอบความรักและต้องทำอย่างมีวินัยด้วยครับพูดได้ง่ายๆครับหากเราต้องการยกระดับใครสักคนการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาสามารถสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้เขาสามารถเป็นได้มากกว่าที่เขาเป็นในตอนนี้นั่นคือการให้ความรักที่ทรงพลังมากครับเพราะท่านกำลังให้ความกล้าหาญกับเขาไปตรงกันข้ามครับหากเราต้องการให้ใครสักคนทำอะไรสักอย่างหรือยกระดับตัวเองแล้วเราไปบังคับไปชี้นิ้วสั่งเขาเป็นคุณผู้ฟังก็ไม่ชอบใช่ไหมครับหากมีคนมาบังคับให้เราทำแบบนั้นแบบนี้เพราะมันไม่ใช่ความรักนั่นเองครับเราเลยรู้สึกต่อต้านเพราะความรักที่แท้จริงคือการมอบความกล้าหาญให้กับอีกฝ่ายเดี๋ยววันหนึ่งท่านมีลูกหรือบางท่านก็อาจจะมีอยู่แล้วหากเราไปบังคับลูกของเราเชื่อเถอะครับส่วนใหญ่จะต่อต้านแต่ถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรเราจะสนับสนุนเขาและเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำลูกจะมีความกล้าหาญมากขึ้นมหาศาลครับเพราะเขาได้อะไรไปครับ unconditional love นั่นเองเรียบง่ายครับแต่ก็ต้องทำอย่างมีวินัยเช่นเดียวกันเพราะบางครั้งเรามักจะไปคาดหวังให้ใครบางคนทำแบบนั้นแบบนี้กับเราจนเราลืมไปเลยว่าความรักที่แท้จริงนั้นมันเป็นอย่างไรนี่คือเฟสที่2ครับคำถามที่มันน่าสนใจมากเลยก็คือหากความรักเป็นสิ่งที่ทรงพลังและมันสามารถสร้างโลกใหม่ทั้งใบได้ทำให้คนยอมรับความแตกต่างยอมรับความหลากหลายรวมไปถึงการสร้างสันติสุขแล้วเจ้าพลังของความรักนี้มันมาจากไหนใครสร้างมันมาเกิดก่อนศาสนาเกิดก่อนวิทยาศาสตร์เกิดก่อนการวิวัฒนาการหลายด้านของมนุษย์เลยใครสร้างมันมากันคุณหมอสกอตต์เพกก็ได้เขียนเอาไว้ครับสิ่งนี้มันลึกลับมากเพราะเราไม่รู้ต้นกำเนิดของความรักจริงๆเราเลยจะต้องลงลึกไปกว่าเดิมครับเฟสแรกเราพูดถึงเรื่องวินัยเฟสที่2เราพูดถึงความรักเฟสที่3เราจะยิ่งพูดถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ยิ่งกว่าเดิมครับเฟสที่3 growth and religion การเจริญเติบโตและศาสนาครับตรงนี้ดีมากครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจศาสนาไปในแนวทางเดียวกันก่อนครับศาสนาคืออะไรครับ
ทุกท่านพูดออกมาได้เลยครับเยี่ยมครับและผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่ามุมมองของเราก็จะตีความหมายของศาสนาแตกต่างกันไปบางคนก็อาจจะเหมือนกันเลยทีนี้เรามาลองมองในภาพนี้ครับเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจลึกไปมากกว่าเดิมเพราะเราจะต้องไปทำความเข้าใจกับจิตวิญญาณด้วยเราจะต้องผ่านด่านนี้ไปก่อนศาสนาคือเรื่องสมมุติที่มนุษย์สร้างและศรัทธาศาสนาคือแนวทางการดำเนินชีวิตตามความเข้าใจของตนดังนั้นศาสนามีเยอะมากกว่าที่เรารู้ครับและวิทยาศาสตร์ก็เป็นศาสนาหนึ่งนะครับเพราะอะไรมันก็คือแนวทางการดำเนินชีวิตตามความเข้าใจอะไรที่เราใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตนั่นแหละครับคือศาสนาของเราดังนั้นต่อให้คนที่ไม่นับถือศาสนาก็จะยังเป็นคนที่มีแนวทางเป็นของตัวเองขอบเขตของศาสนาจึงไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรมหรือพระเจ้าหรือปรัชญาที่ตายตัวมันคือแนวทางการดำเนินชีวิตของมนุษย์คนนั้นครับและคุณผู้ฟังเองก็จะมีแนวทางในรูปแบบของตัวเองถูกต้องไหมครับดังนั้นถึงอย่างไรก็ตามตรงนี้สำคัญมากหากเราต้องการยกระดับความรักในตัวเราเองเราจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนไม่มีศาสนาอะไรไม่มีแนวทางไหนที่ดีที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วคนที่รู้ความจริงสูงสุดคนที่รู้ว่าแนวทางไหนเหมาะสมที่สุดในชีวิตตัวเองมากที่สุดไม่ใช่ศาสดาไม่ใช่คำสอนแต่เป็นตัวเราเองครับที่รู้แนวทางที่ดีที่สุดในชีวิตตัวท่านเองครับเราจึงมาดูตรงนี้กันต่อเพราะศาสนามันกว้างกว่าที่เราเคยทำความเข้าใจแต่ศาสนาในสามัญสำนึกของมนุษย์มักก่อให้เกิดความแตกแยกมากกว่าที่จะรวมกันเป็นหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะเราใช้สามัญสำนึกในการทำความเข้าใจสิ่งนี้นั่นเองคุณหมอสกอตต์เพ็กได้บอกเอาไว้แบบนี้ครับคนที่ยึดติดกับศาสนาหรือเคร่งครัดมักจะติดกับดักนี้ก็คืออยากให้ผู้อื่นมาเชื่อเหมือนตนพวกเขาเห็นศาสนาสำคัญกว่าการรักเพื่อนมนุษย์การจะพัฒนาศาสนาได้ก็คือการปรับปรุงให้มันสอดคล้องกับโลกแห่งความเป็นจริงครับตรงนี้สำคัญมากครับการรักเพื่อนมนุษย์ควรเป็น first priority หรือเป็นความสำคัญที่มากที่สุดการรักเพื่อนมนุษย์มันรวมไปถึงการยอมรับความแตกต่างแต่ละคนก็จะมีความเชื่อแตกต่างกันไปคนที่สามารถยอมรับความแตกต่างนี้ได้คือคนที่มีวินัยในการรักครับและเขาจะมีแนวโน้มสูงมากที่จะบรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวเองดังนั้นสำหรับบางคนการเชื่อในพระเจ้าอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขาแต่สำหรับบางคนการเชื่อในพระเจ้าก็อาจเป็นกับดักที่ครอบคลุมมุมมองความคิดของพวกเขาบางคนก็ควรหาวิถีใหม่ที่ทำให้เขามีอิสรภาพมากกว่าคุณหมอสกอตต์เพ็กได้เล่าถึงเคสสตั๊ดดี้แล้วกันครับคนไข้บางคนเชื่อในศาสนาของตัวเองมากๆจนคนคนนี้ครับดำเนินชีวิตด้วยความกลัวแล้วก็ต่อต้านคนที่เห็นต่างสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีความสุขเลยแถมมีแต่ความทุกข์ระทมในชีวิตแต่อีกคนหนึ่งไม่มีที่ยึดเหนี่ยวไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรไม่มีอะไรให้ศรัทธาเลยก็กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถยกระดับศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้คนกลุ่มนี้ก็ควรมีบางสิ่งบางอย่างให้เขาศรัทธาครับอาจจะเป็นพระเจ้าอาจจะเป็นธรรมชาติหรืออาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้แต่การมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจะยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์เสมอเพราะอะไรครับเพราะบางครั้งชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นเองดังนั้นผมจะอ่านประโยคนี้ให้คุณผู้ฟังฟังนะครับปัญญาชนที่มีความลึกซึ้งช่างสงสัยศาสนาจะสามารถทำให้จิตใจของพวกเขาเจริญงอกงามได้ความเชื่อในพระเจ้าหรือศาสนาหลังจากการตั้งคำถามและการตรวจสอบเป็นคนละเรื่องกับการเชื่ออย่างงมงายครับความเชื่อของบางศาสนาอาจเป็นผลร้ายต่อคนบางคนแต่บางศาสนาก็เป็นผลดีต่อคนบางคนแต่ถึงกระนั้นแล้วคนคนนั้นจะต้องค้นหาด้วยตัวเองครับและการเชื่อ
ด้วยการตรวจสอบการตั้งคำถามไม่เหมือนกับการเชื่อด้วยความงมงายนะครับคุณหมอสกอตต์เพกได้เขียนเอาไว้แบบนี้เลยและผมอยากให้คุณผู้ฟังลองตีความตรงนี้ถึงอย่างนั้นแล้วเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าศาสนาก็คือจิตวิญญาณของการรักครับเพราะสันติสุขในโลกนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากมนุษย์ไม่ได้เรียนรู้ที่จะรักและถ้าหนังสือ Message from the Master ลงทันนะครับทุกท่านจะเข้าใจดีฟมากขึ้นไปอีกว่าแท้จริงแล้วการรักมันคือเหตุผลที่เราถูกส่งมาที่นี่ครับโรงเรียนที่ชื่อว่าโลกนั่นเองหรือถ้าคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าศาสนามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนลึกลับแถมยังเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของการรักอีกหากท่านรู้สึกว่ามันคลุมเครือไม่ต้องแปลกใจครับเพราะจิตแพทย์เองก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนมากแต่ข้อสุดท้ายจะคลายปมทุกอย่างครับ Grace เฟสที่4ครับพลังศักดิ์สิทธิ์ในเฟสแรกเราเรียนเรื่องวินัยเฟสที่2เราเรียนเรื่องความรักเฟสที่3เราเรียนเรื่องของศาสนาและการเติบโตทางจิตวิญญาณเฟสที่4เราจะมาพูดถึงทุกอย่างในโลกนี้เลยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ฟังรู้สึกไหมครับว่าบางทีก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากเลยควบคุมโลกใบนี้อยู่ควบคุมกลไกควบคุมตัวเราหรือควบคุมโชคชะตาชีวิตของเราเคยรู้สึกไหมครับไม่ต้องเชื่อว่ามีหรือไม่มีก็ได้ครับแต่เคยรู้สึกไหมครับและตรงนี้จะเป็นจุดที่ไขความลับทั้งหมดครับว่าความสุขความทุกข์จิตวิญญาณศาสนาความรักมันมีความเป็นมาอย่างไรอะไรสร้างมันขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังดูร่างกายตัวเองตอนนี้ครับดูมือตัวเองก็ได้ครับลองดูมือของท่านในตอนนี้ครับแล้วลองคิดดูว่าหากเราย้อนกลับไปในอีก10-20 ปีหรือตอนที่เรายังเป็นเด็กมือนี้มันก็ไม่ได้ขนาดใหญ่เท่านี้จริงไม่จริงครับรูปร่างของมันอาจจะแตกต่างไปจากเดิมแต่พลังอะไรกันนะทำให้มือนี้รวมไปถึงร่างกายทั้งหมดนี้เติบโตขึ้นมาจากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆได้รับพลังงานได้รับสารอาหารและได้รับประสบการณ์จนกระทั่งกลายเป็นร่างกายนี้หรือเป็นมือนี้ขึ้นมาคุณผู้ฟังว่ามันมหัศจรรย์ไหมครับคำถามคือปาฏิหาริย์อะไรกันนะที่ปกครองสิ่งเหล่านี้อยู่คุณหมอสกอตต์เพกครับได้เขียนเอาไว้แบบนี้ปาฏิหาริย์ของสุขภาพและการฟื้นฟูมันคือพลังอันยิ่งใหญ่ของการมีชีวิตหากเราลองมองย้อนดูดีๆตั้งแต่เรายังเป็นเด็กเราเติบโตเราวิวัฒนาการมาร่างกายของเราเจ็บป่วยก็ฟื้นฟูได้ในขณะที่สิ่งอื่นๆอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำสิ่งของรอบตัวมันเติบโตไม่ได้ครับมันไม่มีชีวิตแต่สิ่งที่มีพลังชีวิตกลับสามารถเติบโตยกระดับฟื้นฟูเยียวยาตัวเองได้ดังนั้นเรามาพูดถึงการฟื้นฟูครับการฟื้นฟูจิตไร้สำนึกหรือจิตเหนือสำนึกเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเราส่วนใหญ่จะได้รับการปกปักรักษาอยู่เป็นไปได้หรือไม่ที่ว่าพลังจากเบื้องบนคอยดูแลพวกเราจนรอดมาจนทุกวันนี้คุณผู้ฟังว่าเป็นไปได้ไหมครับผมเชื่อว่าทุกท่านจะรู้สึกว่าหรือบางทีมันอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆเราจึงต้องมาดูตรงนี้กันต่อจิตไร้สำนึกสิ่งนี้ก็คือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือการเวลาจิตไร้สำนึกครับคือทฤษฎีหนึ่งของคาร์ล ยุงมนุษย์ของเราจะมีจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกร่วมแล้วก็จิตเหนือสำนึกตรงนี้ผมขอไม่ลงลึกแล้วกันนะครับแต่จิตวิญญาณเหล่านี้แหละครับเราเรียกรวมกันว่าเป็นจิตวิญญาณมันคือสิ่งที่ทำให้เรามีวิวัฒนาการมีชีวิตเข้าใจประสบการณ์และได้เรียนรู้สิ่งนี้มันทรงพลังมากเลยถึงแม้มันจะจับต้องไม่ได้แต่มันก็ทำให้กลายเป็นว่าสิ่งที่จับต้องไม่ได้ควบคุมทุกอย่างในโลกที่จับต้องได้
เราทุกคนจึงมีพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองครับมันเป็นพลังที่อยู่เหนือสามัญสำนึกมันอยู่เหนือภาษาของมนุษย์สิ่งนี้จะฟูมฟักสนับสนุนและยกระดับชีวิตของพวกเราสิ่งนี้อยู่เหนือวิทยาศาสตร์ไม่มีวิธีที่เหมาะสมที่จะวัดการมีอยู่ของสิ่งนี้ได้แต่การเพิกเฉยเพียงเพราะเราไม่สามารถวัดได้การทำเช่นนั้นจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีครับนี่คือส่วนที่ถูกเขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้ย้ำอีกรอบนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเกือบ100%รู้ว่าจิตวิญญาณมีอยู่จริงถึงแม้เราจะวัดมันไม่ได้และถึงอย่างไรก็ตามการที่เราไม่เชื่อเพียงเพราะเราวัดมันไม่ได้มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนั่นเองแต่ประเด็นสำคัญที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก็คือไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีความเชื่ออย่างไรไม่ว่าท่านจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีวินัยหรือไม่มีวินัยแต่ถ้ามองย้อนกลับมาในระดับที่ลึกที่สุดในจิตวิญญาณของตัวเองนะครับเราล้วนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่พร้อมจะทำให้เราได้ยกระดับตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับอย่างน้อยตอนนี้ร่างกายของท่านก็ไม่เหมือนเดิมกับเมื่อ10หรือ20ปีที่แล้วจริงหรือไม่จริงครับตรงนี้แหละครับไขความลับทั้งหมดเลย Grace สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทีนี้หัวข้อสุดท้ายครับคุณผู้ฟังอยากยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองหรือไม่ครับเราจะมาพูดถึงขั้วอำนาจ2ขั้วที่จะอธิบายให้เข้าใจเลยว่าเพราะอะไรมนุษย์ของเราถึงจะต้องเล่นเกมนี้ในขณะที่บางคนยิ่งเล่นยิ่งไม่มีความสุขและเจอกับความทุกข์ระทมซึ่งส่วนนี้ผมเคยทำไว้ในเรื่องของ spiritual power vs political power นะครับแต่ตรงนี้ผมจะขออธิบายคร่าวๆแล้วกันทำไมการยกระดับจิตวิญญาณมันคือการเชื่อมโยงกับพลังของความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการยกระดับตัวตนตัวเองเพื่อไปฟูมฟักจิตวิญญาณของตนและผู้อื่นโลกของมนุษย์ครับหรือโลกของพวกเราจะมีขั้วอำนาจอยู่2ขั้วหลักๆขั้วอำนาจที่1มีชื่อว่า political power ครับอำนาจทางการเมืองอำนาจเชิงการบังคับนั่นเองกับตัวอำนาจที่2ก็คือ spiritual power มันคืออำนาจทางจิตวิญญาณครับความแตกต่างของทั้งสองขั้วอำนาจนี้คืออะไรอันหนึ่งต้องพึ่งพาผู้อื่นมีรูปแบบอีกทั้งอาจต้องได้มาด้วยการแย่งชิงแต่อีกอันหนึ่งไม่ต้องยึดติดกับอะไรไร้รูปแบบและแผ่ขยายได้ไม่รู้จบ political power หรืออำนาจทางการเมืองคือความสามารถในการบีบบังคับควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้อื่นแต่ข้อเสียของอำนาจทาง political power ครับไม่ยั่งยืนและพร้อมที่จะสลายหายไปทุกเมื่อการมีเงินก็ถือว่าเป็น political power นะครับเพราะเราสามารถทำให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราต้องการได้ในขณะที่ spiritual power ครับอำนาจทางจิตวิญญาณขึ้นอยู่กับตัวบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับการบังคับไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งมันคืออำนาจจากความสามารถที่จะตัดสินใจหรือตระหนักรู้สูงสุดในชีวิตตรัสรู้นั่นเองครับลองดูคนที่มี spiritual power สูงๆครับส่วนหนึ่งจะได้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือบางคนก็มีความสามารถในการยกระดับความกล้าหาญหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเพราะอะไรครับเพราะพวกเขามี spiritual power ครับและ spiritual power จะชนะ political power เสมอชายผู้สยบจักรวรรดิอังกฤษด้วยการใช้กฎอหิงสาเจ้าชายผู้สละบัลลังก์เพื่อที่จะค้นพบการตระหนักรู้สูงสุดแล้วส่งมอบความรู้นั้นให้กับมนุษยชาติมานับ 2,000 กว่าปีชายผู้เป็นบุตรของพระยาเวห์สามารถส่งมอบความรักอย่างไร้เงื่อนไขให้กับมนุษย์และสิ่งที่ท่านได้สอนนั้นก็ยังดำรงอยู่มาจนถึง 2,000 กว่าปีนี่คือพลังของ spiritual power ครับแต่คนหรือมนุษย์ที่ใช้ political power เป็นหลักเขาอาจจะได้อำนาจเขาอาจจะมีความสามารถในการบังคับผู้อื่นก็จริงครับแต่เขามักจะไม่ค่อยถูกจดจำเพราะมันมีระยะเวลาที่จำกัดนั่นเองคำถามก็คือทุกวันนี้ที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ครับเรากำลังยกระดับขั้วอำนาจด้านไหนให้กับตัวเราเองอันหนึ่งคืออำนาจลวงอีกอันหนึ่งคืออำนาจอันแท้จริง
จงเปิดใจต้อนรับพลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าท่านจะเรียกสิ่งนั้นด้วยคำนามหรือสรรพนามอะไรก็ตามแต่จงต้อนรับสิ่งนั้นและท่านจะเป็นอิสระและนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ The Road Less Travel นะครับจากคุณหมอสกอตต์เพกเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อครับว่าจะทำให้เราได้เดินทางมาถึงจุดนี้จากวินัยการยอมรับความจริงการรับผิดชอบชีวิตมาจนถึงการรักศาสนาการเติบโตทางจิตวิญญาณมาจนถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขั้วอำนาจทั้งสองของมนุษย์เห็นไหมครับหนังสือเล่มนี้ดูจากแค่หน้าปกอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะมันมีอะไรลึกกว่าที่เราจะจินตนาการได้ผมเองก็จินตนาการไม่คาดคิดเลยครับว่าจะเจอบทเรียนเหล่านี้ในหนังสือเล่มนี้ครับพอถึงตรงนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังสรุปบทเรียนหรือคอมเมนต์หน่อยว่าสิ่งที่ท่านได้รับจากหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างตั้งแต่เอพิโซดที่1นะครับแล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่หนังสือเล่มนี้มอบให้กับท่านคืออะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อที่ว่าผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งหากมีท่านผู้ฟังท่านอื่นมาอ่านสิ่งที่ท่านพิมพ์ลงไปมันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาครับและในวันนี้ครับหากทุกท่านอยากเรียนรู้กับพวกเราให้เข้มข้นลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับทั้งตำราความสำเร็จตำราจิตวิทยามนุษย์และก็ตำรา The Golden Path รวมไปถึงตำราอีกหลากหลายเลยครับที่จะทำให้ท่านได้ยกระดับตัวตนของตัวเองจริงๆท่านจะได้ยกระดับ spiritual power ผ่านบทเรียนเหล่านี้ครับทุกท่านสามารถติดตามคอนเทนต์พรีเมียมของพวกเราได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างครับเงินทุกบาทที่ท่านจ่ายไปท่านไม่ได้ซื้อคอนเทนต์ครับท่านกำลังซื้อการยกระดับจิตวิญญาณของท่านเองและพวกเราก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่จะมีส่วนร่วมในการยกระดับตัวตนของท่านและเราพร้อมเดินทางไปด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันครับผมมีบางสิ่งจะมามอบให้กับทุกท่านว่าด้วยเรื่องของ manifest หรือการดึงดูดความลับของการ manifest คืออะไรรู้ไหมครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่ระดับจิตวิญญาณจะยิ่งสูงเท่านั้นสมองครับใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งสัญญาณตลอดเวลาในทางการแพทย์จะเรียกสิ่งนี้ว่า EEG หรือ Electroencephalogram ยกตัวอย่างถึงคลื่นเบต้าครับคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเราแต่ถ้าหากเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความกังวลหรือความเครียดคลื่นเบต้าจะกลายเป็นคลื่นเบต้าสูงและจะทำให้เราเครียดวิตกกังวลและดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในขณะที่คลื่นอัลฟาครับเป็นคลื่นแห่งความผ่อนคลายและสงบเป็นคลื่นที่เหมาะสมในการยกระดับสภาวะภายในซึ่งในสภาวะจิตใจระดับสูงครับหรือที่เรียกกันว่าคลื่นสูงจะเหมาะสำหรับการ manifest หรือการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ดังนั้นครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงใหม่ได้มากขึ้นเท่านั้นครับและแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราบางครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราดำรงความสงบได้ยากและด้วยเหตุผลนี้ครับ I'm Yours Manifest ด้วยสูตรของ Science of Spiritual วิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณจะช่วยคุณได้เข้าถึงคลื่นของความสงบรวมถึงได้ใช้พลังของจิตใจและสมองใช้อภิจิตสร้างสรรค์ชีวิตและความสุขที่ท่านต้องการสนใจติดต่อ line @amyours.bkk